ผู้สูงอายุ สวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนโรคภัยไข้เจ็บก็ขออย่าได้มาเบียดเบียนในโรคที่มีอยู่แล้วก็ขอให้หายไปให้หมดแล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนั้นก็ขอให้ย้อนกลับไปหาน้องๆทุกคน กิจการเจริญรุ่งเรืองการค้าการขายใครที่ทำงานก็ขอให้เจ้านายรักเจริญในหน้าที่การงาน ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลนะ ไปคนที่สอง ไม่ต้องให้พรกันหมดเลยแล้วก็ ไม่ยังไม่ได้ให้เลยพ่อยังไม่ได้ให้ ก็บอกไม้ยมก เอาเหมือนเขา บอกไม้ยมก เอาเหมือนเขา สุขภาพแข็งแร ขอให้ ง สุขภาพแข็งแรงน่าเจริญในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปและน้องออยก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะจ้ะ เอาให้คุณให้ปู่ให้ ก็ ปู่ ก็แล้วช่วยกันนับ ไม่ใช่ทำระดับปู่แล้ว ไม่ธรรมดา